สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าขยาวขวัญซีซั่น2เราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับแต่อย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งสำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออคัสสตอรี่นำเสนอเป็น EP ที่84สุสานสันเจ้าศาลพระภูมิทุกสิ่งต้องทำด้วยความเรียบง่ายแต่ต้องไม่ใช่การกระทำแบบมักง่ายเรื่องนี้นะครับมันเริ่มต้นที่สภาพรถติดบริเวณแถวชานเมืองคือว่ามันมีผู้ที่มาเชิญอาจารย์ไปดูที่แล้ววันนั้นผมก็เซ็งว่างๆผมก็เลยขับรถไปให้อาจารย์เองพอเราใกล้จะถึงจุดที่นัดกับเจ้าของที่ไว้รถมันติดยาวมากๆอีกสักประมาณครึ่งกิโลเราก็จะถึงปั๊มที่เป็นที่หมายแล้วคือตอนนั้นมันรถติดหนักมากอยู่เกือบ2 ชั่วโมงแล้วล่ะเรียกว่าดับเครื่องรอกันเลยเพราะว่ามีตำรวจมาบอกว่าเกิดรถชนข้างหน้าคงต้องรอรถยกแล้วก็รถเก็บศพอีกเพราะว่ารถคันนั้นมันเป็นรถรับส่งคนงานตามโรงงานต่างๆอาจารย์ถึงกับเดินลงเลยปล่อยผมไว้ที่รถคนเดียวเพื่อไปหาคุณชัดผู้ที่เชิญอาจารย์มาผมถึงได้รู้ว่าที่จะให้อาจารย์ไปดูนั้นมันอยู่ห่างจากตรงปั๊มที่นัดหมายกันประมาณสักเกือบกิโลนะมันเป็นที่นาโล่งๆสภาพเหมือนกับว่าเขาเลิกทำนาไปได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะแค่เห็นเราก็รู้เลยว่าที่ตรงเนี้ยมันเคยทำนามาก่อนซึ่งผมเดินทางติดตามอาจารย์ไปดูมาแล้วหลายที่ผมก็พอที่จะมีความรู้เรื่องการดูที่บ้างแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับซึ่งผมดูแล้วไม่เห็นเลยว่ามันจะมีอะไรเลยแต่ว่าปัญหามันไม่ใช่ตรงพื้นที่ทิศหรือว่าทำเลปัญหามันอยู่ที่กองสันเจ้าศาลพระภูมิตีจูเอี้ยที่มีคนนำมาทิ้งเอาไว้ริมทางมันเยอะมากๆเอามาทิ้งกันแบบว่ายาวเป็นกิโลเลยคุณคิดดูว่าอะไรคือปัญหาคือหลังจากที่คุณชัดซื้อที่มาแล้วก็ประกาศว่าจะสร้างเป็นหมู่บ้านคือคุณชัดเขาเป็นเจ้าของบริษัทที่สร้างบ้านจัดสรรวันนั้นเขามาเชิญอาจารย์รอบหนึ่งแล้ววันที่ทำพิธีเคลื่อนย้ายสุสานสันเจ้าและศาลพระภูมิแต่ว่าวันนั้นอาจารย์ไม่ว่างไปตามหาเด็กที่ถ้ำอยู่นั่นแหละดีนะที่ไม่ได้มางานนี้พวกมันมีเรื่องเกิดขึ้นคือในวันงานขณะที่เจ้าพิธีกำลังท่องพระเวทอยู่แตรสังบันดอกเครื่องดนตรีเทพกำลังบรรเลงเสียงลั่นกันอยู่เลยในงาน10 ล้อครับ10 ล้อเกิดยางระเบิดพุ่งเข้ามาจากทางฝั่งขาเข้าคือลอยข้ามเกาะกลางเข้ามาเลยเข้ามาในงานเลยมาตรงฝั่งที่กำลังทำพิธีอยู่10 ล้อพุ่งเข้าชนรถที่จอดอยู่ริมทางเสียหายเป็นจำนวนมากก่อนที่จะกระเด็นไปฟาดกับเสาไฟฟ้าต้นขนาดใหญ่เลยที่อยู่ข้างทางคนในงานตกใจแต่คือคนขับ10 ล้อกระเด็นออกมาหัวฟาดพื้นเสียชีวิตอยู่กลางถนนเลยเป็นอันว่างานนั้นล่มครับจากนั้นบริเวณนั้นก็จะมีอุบัติเหตุแบบที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อีกหลายครั้งแต่ว่ามันบ่อยมากๆเลยแต่ก็ยังหาสาเหตุไม่พบเช่นรถบัส2 ชั้นนะครับคือวิ่งมาดีๆพอวิ่งผ่านจุดนั้นไปได้เพียงไม่กี่วิเองรถก็พุ่งลงข้างทางแต่ที่มันแปลกคือสภาพของรถบัส2 ชั้นนั้นคือสภาพมันเหมือนกับว่าชนกับเสาอะไรบางอย่างแบบแรงๆตรงๆเลยคือสภาพของรถบัสด้านหน้ามันเหมือนกับว่าจะแยกออกเป็น2 ข้างเพราะว่ามันวิ่งชนเสาคือมันแยกแสกกลางโดยที่ผู้โดยสารเสียชีวิตไปกว่า20 คนเจ็บหนักกันอีกเพียบคนขับตายคาที่เพราะว่าล่างขาดครึ่งอัดกับพวงมาลัยครึ่งหนึ่งลงมาของที่พื้นอีกครึ่งหนึ่งแถวนั้นนะครับมันเป็นแถวชานเมืองที่ถนนเพิ่งจะเสร็จใหม่ๆมันก็เลยมีเด็กแว้นมาแข่งมอไซค์กันบ่อยมากแต่ว่ามากันได้ไม่นานเท่าไหร่ก็หายไปยกแก๊งเลยก็ว่าได้เป็นเพียงเพราะอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี่เองคือเขาบอกก่อนนะครับว่าคนที่เล่าเรื่องเนี่ยเป็นตำรวจพี่เขาเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเขามาที่เกิดเหตุก็พร้อมๆกับเพื่อนนั่นแหละคือแบบยกโรงพักกันมาเลยเพราะว่ามีคนแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุบริเวณนี้ให้รีบส่งเจ้าหน้าที่มาด่วนเลยตายกันเพียบพวกพี่เขาก็เลยรีบมาเห็นกองมอเตอร์ไซค์ล้มกองระเนระนาดศพเกลื่อนถนนกลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปหมดแต่ใช่ว่าจะตายกันทุกคนนะครับมีผู้บาดเจ็บที่สาหัสอยู่1 รายแล้วก็รอดตาย
มีชีวิตอยู่พอจะให้ปากคำในอีก3 วันต่อมาได้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เพราะว่ามันเป็นถนนตรงๆยาวๆไม่มีจุดกลับรถไม่มีอะไรเลยที่จะสามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ซึ่งผู้รอดชีวิตที่สามารถให้การได้ในตอนนั้นมันมีคนเดียวที่ฟื้นขึ้นมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าในคืนนั้นประมาณสักตี 1เกือบจะตี 2แล้วล่ะพวกเขาคิดที่จะวิ่งข้ามไปอีกเขตหนึ่งเพื่อจะไปท้าแข่งก็เลยพากันวิ่งตามเส้นทางนี้มาทั้งหมดมีแค่ประมาณ20 กว่าคันที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่และเมื่อถึงจุดเกิดเหตุด้วยการที่มากันเยอะก็เลยคึกขนองขับรถเล่นกันด้วยความเร็วคือเล่นกันมาตามทางกันอย่างสนุกสนานเลยโดยที่ตัวเขาเองจำได้เลยว่าเขามองตรงไปข้างหน้าเห็นเลยว่ามีคนยืนอยู่ตรงกลางถนนซึ่งตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นหญิงหรือว่าชายแค่เห็นเป็นเงาช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้นมันเป็นเพียงไม่กี่วินาทีเองหลังจากที่เขาเห็นเงาคนไฟหน้าของรถกลุ่มแรกก็ส่องให้เขาเห็นได้ว่าเงาที่เห็นนั้นเป็นหญิงผิวขาวซีดไปทั้งตัวมาในชุดโรงพยาบาลก็คือชุดคนไข้ของโรงพยาบาลนั่นแหละครับสีฟ้าอ่อนเขาตกใจรีบกำคัดเลยตบเกียร์ลงกำเบรกแต่ว่ามันไม่มีผลอะไรเลยคือความเร็วมันไม่ได้ลดลงเลยกำเบรกก็ไม่อยู่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจครับอีกคือเมื่อเพื่อนคนหนึ่งเขาตะโกนหลุดปากออกมาเสียงลั่นพร้อมๆกันเขาก็เลยเงยขึ้นไปมองด้านหน้ามันเป็นเสี้ยววินาทีที่เขาละสายตาจากด้านหน้าไปเพียงแวบเดียวเองและพอเขาหันกลับมาสิ่งที่เขาเห็นก็คือหญิงในชุดพยาบาลผิวขาวซีดคนนั้นจากคนเดียวมันกลายเป็น100 กว่าคนยืนเต็มถนนไปหมดแล้ว2 แถวแรกนะครับที่วิ่งมาก่อนหน้าเขาก็ชนเข้ากับกลุ่มหญิงคนนั้นอย่างจังๆตรงๆกลายเป็นว่าเหมือนกับพวกเขาขับรถชนกำแพงคือกระแทกแล้วก็นิ่งกองอยู่ตรงนั้นส่วนตัวเขาโชคดีที่อยู่ริมทางด้านขวาก็เลยหักหลบแบบทันทีพุ่งลงคลองเจ็บหนักแต่ว่าแฟนเขาที่ซ้อนท้ายมาโชคไม่ดีกระเด็นไปฟาดกับเสาไฟฟ้าเสียชีวิตตรงนั้นเลยพี่ตำรวจเขายังเล่าอีกว่าดูมอไซค์แล้วยังงงอยู่คือว่าคนที่ชนก่อนหน้านี้ด้านหน้ารถทั้งหมดคือตะเกียบหน้าหักคอรถหักกันทุกคันเลยเหมือนกับกลุ่มนี้วิ่งไปชนกับอะไรบางอย่างและศพที่ตายส่วนมากกะโหลกจะแตกกับคอหักกันทั้งนั้นและก็ทิ้งท้ายบางสิ่งบางอย่างให้ผมคิดเอาไว้ว่าตรงจุดตรงนั้นมันมีอุบัติเหตุคนตายเยอะแต่ว่าไม่มีใครเคยเห็นวิญญาณของคนที่ตายแถวนั้นเลยไม่เคยเห็นว่าออกมาเดินเล่นหรืออะไรสักอย่างนึงให้ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นกันเลยก็มีแต่เด็กมอไซค์แว้นคนนั้นแหละที่รอดตายที่เห็นแล้วก็มาเล่าแล้วเรื่องแถมท้ายของพี่ตำรวจคนนั้นก็คือว่าตอนที่เขาเพิ่งย้ายมาใหม่ๆมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้แหละครับเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้แหละจนมีผู้ใหญ่บ้านจุดธูปบอกเลยบอกตรงกองศาลเจ้าตรงแถวนั้นนั่นแหละว่าจะสร้างศาลให้แต่ว่าให้พวกท่านย้ายที่อยู่จากตรงนี้ไปอยู่ตรงที่วัดใกล้ๆเขตในตัวเมืองนี่แหละจะจัดพื้นที่เอาไว้ให้แค่วันเดียวผู้ใหญ่บ้านคนนั้นโดนไฟช็อตตายก็เพราะว่าบ้านผู้ใหญ่เขาทำนาใช่ไหมครับแถวๆนั้นมันทำนากันหมดเลยมีคนมาช็อตปลาตรงที่คลองด้านหลังของบ้านผู้ใหญ่เลยและในขณะนั้นผู้ใหญ่บ้านคนนั้นกำลังเปิดเครื่องคือวิทน้ำเข้านาไฟวิ่งเข้ามาในจังหวะที่ผู้ใหญ่กำลังเอาท่อลงน้ำผู้ใหญ่โดนไฟช็อตจมน้ำตายอยู่ตรงนั้นเลยจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าซึ่งผมฟังแล้วก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องทำร้ายกันด้วยและต้องทำร้ายกันจนเอากันถึงตายเลยเหรออยากได้อะไรก็มาขอกันดีๆคือผมขออธิบายก่อนนะครับว่าตอนที่อาจารย์ไปดูที่อาจารย์นั่งรถคุณชัดไปปล่อยให้ผมนั่งที่ร้านกาแฟในปั๊มตอนที่จะออกไปพี่ตำรวจคนนั้นเขาก็เดินสวนเข้ามาคงเห็นอาจารย์นุ่งขาวห่มขาวมันก็เลยยกมือไหว้แล้วเขาก็เข้ามาคือเป็นคนเดียวกันกับที่มาบอกผมว่าข้างหน้ามีรถชนนั่นแหละครับเขาก็เลยมานั่งคุยกับผมสักพักหนึ่งแหละแล้วอาจารย์ก็โทรมาบอกให้ผมไปรับพอผมอยู่กับอาจารย์ก็บอกให้ผมเอากล่องกำยานออกมาแล้วก็หันไปหาลูกน้องของคุณชัดที่เป็นผู้จัดการโครงการนั่นแหละครับบอกว่าพรุ่งนี้นะให้เอาคนมาหรือกองเศษซากพวกนี้ออกให้หมดเลยเอาออกหมดเลยแหละครับอาจารย์เดี๋ยวก่อนได้ไหมเอาจริงอาจารย์มามองหน้าผมแล้วก็พยักหน้าจากนั้นอาจารย์ก็นั่งยองๆแล้วก็ชันเข่าเอามือขวาทาบลงกับพื้นดิน
แล้วก็ท่องพระเวทขอขมาพระแม่ธรณีขอเจ้าที่เจ้าทางขอให้เทพปกปักรักษาเหล่าเทวดาอารักษ์ให้มาคุ้มครองและอำนวยอวยชัยให้ทุกอย่างสงบก่อนทำพิธีแล้วอาจารย์ก็เอามีดหมอขึ้นมาร่ายพระเวทก่อนที่จะปักลงพื้นแล้วก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับเปิดกล่องกำยานจากนั้นก็ร่ายพระเวทสักครู่หนึ่งก่อนที่จะโปรยกำยานแล้วก็เดินโปรยกำยานไปเรื่อยๆอย่างกับหวานปุ๋ยกันเลยยาวไปจนสุดที่เขาเอาของมากองทิ้งกันนั่นแหละครับพอโปรยเสร็จเท่านั้นแหละทั้งที่แดดเปรี้ยงนะครับอยู่ฟ้ามันก็ร้องขึ้นมาซะอย่างนั้นนะเหมือนฟ้าผ่านะสะดุ้งกันเป็นแถวเลยพอตอนที่นั่งรถกลับบ้านกันนะผมก็เล่าเรื่องที่พี่ตำรวจคนนั้นนะให้อาจารย์ได้ฟังและอาจารย์ก็บ่นพึมพำขึ้นมาว่าทำไมต้องเอาชีวิตกันด้วยแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาศิษย์พี่ใหญ่ให้เตรียมอุปกรณ์พระเวทต่างๆให้ศิษย์พี่รองเตรียมของตั้งโต๊ะทำพิธีกรรมพรุ่งนี้ในเช้าวันรุ่งขึ้นน่ะทีมงานของเราไปกันแต่เช้าเลย7 โมงเราถึงที่หมายกันแล้วแต่ว่าผมจะผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ยมันช่างเหนื่อยเสียเหลือเกินเพราะมันเหมือนกับว่าผมไม่ได้นอนเลยคือเรื่องมันมีอยู่ว่าพอหลังจากที่ผมเล่าเรื่องราวที่พี่ตำรวจคนนั้นให้อาจารย์ได้ฟังพอเล่าจบอาจารย์ก็บอกผมว่าเคสเนี้ยมันแรงนะให้ผมระมัดระวังขับรถดีๆอาจารย์ไม่เคยเจอเคสอย่างนี้มาก่อนเลยคืนนี้ให้ผมสวดมนต์ทั้งเล่มเลยก่อนนอนปิดหน้าต่างปิดประตูลงพระเวทกำกับด้วยนะอันนี้ท่าทางจะแรงจริงเพราะที่ผ่านมาอาจารย์ไม่เคยพูดกับผมแบบซีเรียสอย่างนี้เลยทั้งคำพูดและสีหน้าทำให้ผมแบบหนาวคือกลัวจนบอกไม่ถูกเลยและผมก็หาทางออกง่ายๆได้ก็คือคืนนั้นผมนอนบ้านอาจารย์เลยก็แล้วกันจะได้กินฝีมือแม่อีกแล้ววันนี้ก่อนสวดมนต์เลยตอนท่องทบทวนพระเวทแม่คงรู้ว่ามันต้องนานมากแน่ๆก็เลยเริ่มต้นที่ออเดิร์ฟให้ผมไปก่อนอย่างแรกเลยมันเป็นเมนูที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยมันก็คือหมูสโลงมันคือการเอาเส้นหมี่ซั่วมาห่อหมูสับที่หมักไว้แล้วจากนั้นก็เอาไปทอดให้มันเหลืองกรอบเวลากินก็จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรโบราณใส่โทตัดด้วยนะมันทั้งกรอบนอกนุ่มในหมูหมักรสชาติมันแปลกใหม่แต่ก็อร่อยมันอร่อยแบบสุดยอดเลยแต่พอตอนเย็นหลังจากที่ทบทวนพระเวทเสร็จอันเนี้ยผมเรียกว่าหมัดน็อกของวันเลยแหละเพราะว่าวันนั้นแม่ทำมัสมั่นเนื้อล่องซี่โครงแม่บอกว่าเนื้อซี่โครงไม่ได้เอาไปตุ๋นแต่เอาไปจี่ในกระทะร้อนๆให้ผิวนอกมันเกลียมให้น้ำมันของเนื้อมันออกมาแล้วก็ต้มกับกะทิไฟอ่อนๆแล้วค่อยผัดกับน้ำพริกมัสมั่นจากนั้นก็ต้มไฟอ่อนๆไปอีกสัก2 ชั่วโมงกว่าจะได้มัสมั่นที่ข้นมากเนื้อล่องซี่โครงก็จะนุ่มกินกับข้าวร้อนๆแล้วความกลัวผีจะหายไปแล้วผมก็นอนที่หน้าแทนบูชาปู่เหมือนเดิมนะครับผมจำได้ว่าพอผมหลับตาปุ๊บมันเหมือนกับว่าเป็นภาพตัดคราวเนี้ยมันไม่ใช่ว่าผมอยู่ในเหตุการณ์แต่ผมเห็นภาพทุกภาพแบบช้าๆเอาง่ายๆเอาไปว่าจนกว่าผมจะพอใจหรือว่าผมเข้าใจในภาพเลยละกันภาพแรกเป็นภาพที่ผมเห็นมันอยู่ตรงหน้ารถมองทะลุเข้าไปภายในรถมีชายเป็นคนขับและหญิงนั่งมาข้างๆและดูเหมือนกับว่าทั้งสองมีความสุขกันมากภาพต่อมามันกลับไปว่าผมเข้าไปอยู่ภายในรถผมไปนั่งอยู่ที่เบาะหลังแล้วก็ยังเป็นภาพชายหญิงคู่นั้นนั่งอยู่บนรถเลยโดยมีถุงยาของโรงพยาบาลวางอยู่ตรงช่องตรงกลางระหว่างที่นั่งตรงคันเกียร์นั่นแหละครับและนั่นทำให้ผมสังเกตอะไรบางอย่างว่าหญิงคนที่นั่งมาด้วยเขาใส่ชุดคลุมท้องดูแล้วก็คิดได้ว่าเธอน่าจะท้องประมาณสัก3 เดือนหรือว่า4 เดือนนั่นเองอันนี้ผมคิดเองนะจากนั้นภาพก็ดับไปคือเห็นแต่ภาพสีดำๆอยู่หลายภาพวิ่งเข้ามาปั๊บเลยแล้วมันก็มีภาพที่บอกความหมายวิ่งเข้ามาคือมันเป็นภาพที่เกิดอุบัติเหตุรถคันที่2ชายหญิงคนนั้นขับโดน10 ล้อแบบฝ่าไฟแดงชนที่ด้านท้ายฝั่งขวามือรถสะบัดหมุนไม่รู้จะกี่ตลบฟาดกับเสาไฟที่เกาะกลางสามีเธอโดนเสาไฟฟ้าฟาดกะโหลกยุบเสียชีวิตในรถตรงจุดเกิดเหตุและผมก็เห็นภาพผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาล
มีญาติมาเยี่ยมดูอาการกันเต็มไปหมดเลยแต่ที่สังเกตในกลุ่มนั้นนะมันมีหมอยืนอยู่ด้วยภาพต่อมาเป็นภาพที่เธอร้องไห้โวยวายแล้วก็มีภาพอย่างเงี้ยต่อเข้ามาอีกหลายภาพตอนนั้นผมก็เลยเข้าใจว่าที่เธอต้องร้องไห้หนักก็เพราะว่าเธอเสียทั้งสามีและก็ลูกสุดที่รักของเธอไปในวันเดียวกันนั่นเองภาพต่อมาเป็นภาพของงานศพของชายคนนั้นซึ่งเธอก็อยู่ในงานแต่ว่าเธอยังคงนั่งรถเข็นและมีบาดแผลที่ผ้าพันแผลยังพันไว้อยู่เต็มตัวเธอเลยจุดที่น่าสนใจคือเธอนั่งคอเอียงดูเหม่อลอยมือทั้งสองข้างจับที่ท้องอยู่อย่างเดียวเลยภาพต่อมาเป็นภาพที่หญิงคนนั้นนะโวยวายพยายามจะลุกจากเก้าอี้รถเข็นอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านของเธอละสุดท้ายเป็นภาพที่หญิงคนนั้นน่ะลงมากองนั่งอยู่กับพื้นแล้วก็ร้องไห้ภาพต่อมาเป็นภาพที่หญิงคนนั้นน่ะนั่งอยู่บนรถเข็นแต่ว่าน่าจะเป็นเด็กในบ้านเธอนะครับที่เป็นคนเข็นเธอเข้าไปอันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นบ้านของพ่อเธอมากกว่านะเพราะว่าผู้ชายคนที่เดินเคียงข้างคอยดูแลเธอมาตลอดนะดูมีอายุแล้วและก็มองมาที่หญิงคนนั้นนะแบบไม่ละสายตาด้วยสายตาที่โศกเศร้าเสียใจเหมือนกันจากนั้นภาพต่อมาเป็นภาพหน้าอาคารโรงพยาบาลผู้ป่วยทางจิตเวชแล้วก็เห็นหญิงคนนั้นถูกพาเข้าไปด้วยรถเข็นในชุดคนป่วยสีฟ้าอ่อนๆซึ่งบาดแผลตามร่างกายก็หายเป็นปกติแล้วแต่เธอยังคงอยู่ในสภาพเหม่อลอยไม่พูดมันเหมือนกับว่าเธอคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วภาพเด็ดก็มามันเป็นภาพที่หญิงคนนั้นอยู่ๆไปยืนอยู่กลางถนนใหญ่หน้าประตูใหญ่เลยคือเธอยืนอยู่นิ่งๆมันมีอยู่ในงานหลายภาพนะครับแล้วก็เป็นภาพของรถ6 ล้อที่พุ่งเข้ามาชนร่างของเธออย่างแรงร่างของเธอหายวับลงไปอยู่ใต้ท้องรถซึ่งภาพต่อมาเป็นภาพของร่างหญิงคนนั้นท่วมไปด้วยเลือดที่ไหลนองออกมาจากร่างของเธอนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนตรงนั้นเลยแล้วก็ภาพถัดมามันเป็นภาพงานศพของเธอโดยที่วิญญาณของเธอนั่งอยู่ข้างๆโลงศพของตัวเธอเองแล้วภาพต่อมามันก็เป็นภาพของพิธีกรรมงานศพแบบฉบับคนจีนผสมคนไทยนั่นแหละครับจากนั้นภาพต่อมาเป็นภาพที่พ่อของหญิงคนนั้นอุ้มโถกระดูกของเธอเข้ามาในบ้านแล้วก็ตั้งโถกระดูกของเธอเอาไว้บนชั้นที่มันติดกับกำแพงเป็นที่วางป้ายชื่อหลุมศพบรรพบุรุษซึ่งยายของเธอก็นั่งขอดเข่าอยู่กับพื้นข้างๆชั้นวางโถกระดูกของเธอนั่นแหละและหลังจากนั้นก็มีภาพของหญิงคนนั้นปรากฏตัวอยู่ในบ้านมันไปปรากฏตรงจุดที่แปลกๆคือจะเป็นภาพของเธอไปนั่งกอดเข่าอยู่ใต้โต๊ะกินข้าวซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ต่อมาเธอจะมานั่งกอดเข่าอยู่ที่ชั้นพักของบันไดแล้วก็ไปนั่งกอดเข่าอยู่อย่างนั้นมีอีกภาพหนึ่งเธอไปนั่งกอดเข่าอยู่ใต้ชั้นล้างจานและทุกภาพหญิงคนนั้นเธออยู่ในสภาพที่หน้าขาวซีดดวงตาแดงฉ่ำเป็นสีเลือดเธอนั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆบางทีหญิงคนนั้นก็มายืนอยู่ที่หัวบันไดแต่ภาพที่เห็นบ่อยที่สุดคือเธอไปนั่งกอดเข่าอยู่กับพื้นข้างๆชั้นที่วางโถกระดูกของเธอและภาพที่ไขข้อข้องใจว่าเธอมาเกี่ยวอะไรกับที่นี่นั้นก็มาคือเป็นภาพที่ว่ามีคนแก่แต่งกายเป็นคนจีนสมัยก่อนซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสินแสที่ทางพ่อของเธอเชิญมาเพราะว่าภาพมันชี้ชัดเลยว่าสินแสทำพิธีอะไรก็ไม่รู้แต่ที่มันชัดก็คือสินแสตักเอาผงเท่ากระดูกของหญิงคนนั้นใส่ถุงผ้าเล็กๆสีแดงมันมีขนาดเล็กเล็กมากๆเลยจากนั้นก็พับหูที่เขียนเตรียมเอาไว้ก่อนเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ใส่ลงไปในถุงผ้านั้นด้วยแล้วก็นำถุงผ้าใบเล็กๆเอาไปติดไว้ที่ใต้ฐานของศาลตีจูเอียแล้วภาพต่อมาก็คือภาพของหญิงคนนั้นนั่งอยู่กับพื้นแล้วก็กอดเข่าเช่นเคยติดอยู่กับศาลตีจูเอียที่วางกับพื้นตรงนั้นนั่นแหละครับแล้วมันก็มีภาพนี้แบบซ้ำกันหลายภาพมากจนผมสังเกตว่าสภาพที่อยู่โดยรอบนั้นมันค่อยๆเปลี่ยนไปจากเป็นบ้านที่ดูเหมือนกับว่ามีคนอยู่แบบทั่วๆไปคือมันก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับแต่พอภาพต่อมามันเหมือนจะเริ่มว่าสภาพบ้านมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับว่ามันล้างไม่มีใครอยู่แล้วก็ดูเหมือนกับว่าภาพชุดเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ว่ามันมีคนมาย้ายของออกไปหมดซึ่งผมก็คิดเลยนะว่าพ
พ่อของเธอนะอาจจะเสียไปแล้วบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครมาอยู่ก็เลยปล่อยให้มันรกร้างว่างเปล่าไปตามกาลเวลาจนกระทั่งภาพจนสุดท้ายมาถึงเป็นภาพที่มีคนเข้ามาย้ายข้าวของจนหมดบ้านเลยแล้วก็มีคนเข้ามาเก็บกวาดทำความสะอาดพร้อมกับยกศาลตีจูเอี้ยออกไปภาพต่อมาเป็นภาพที่เธอนั่งกอดเข่าอยู่ที่ท้ายรถกระบะที่กำลังจะขนของออกไปของที่ไม่ได้ใช้แล้วคือจะเอาไปทิ้งจากนั้นก็เห็นว่าพวกเขาขนของเอาสารตีโจเอี้ยมาทิ้งไว้ข้างทางตรงจุดตรงนั้นเลยแล้วเธอก็ปรากฏตัวออกมาวิ่งเล่นเหมือนเด็กๆอยู่บริเวณริมถนนนั่นแหละภาพหญิงคนนั้นวิ่งเล่นอยู่ริมถนนมันมาเยอะมากและผมก็เข้าใจว่าทำไมหญิงคนนั้นถึงได้ทำแบบนี้คือมันเป็นภาพที่เธอกำลังมองผัวเมียคู่หนึ่งแล้วกันกำลังเดินอยู่ริมถนนโดยที่สองผัวเมียสภาพเหมือนกับว่าจะกลับบ้านต่างจังหวัดเพราะว่าข้าวของต่างๆเยอะแยะไปหมดทั้งลังกระดาษถุงปุ๋ยที่ใส่ของมาเต็มเลยที่น่าสังเกตคือผู้ชายแบกข้าวของอยู่คนเดียวส่วนผู้หญิงท่าทางเหนื่อยๆเหมือนในมือมียาดมเลยนะแล้วทั้งคู่ก็มองไปที่ฝั่งตรงข้ามเพราะฝั่งตรงข้ามมันมีศาลารถประจำทางฝ่ายผัวก็บอกว่าให้เมียนั่งพักแล้วรอตรงนี้ก่อนเพราะเขาแบกของสัมภาระทุกอย่างวิ่งข้ามถนนไปคือเอาของไปก่อนแล้วก็วิ่งข้ามถนนกลับมาเพื่อมารับเมียเขาซึ่งผมคิดว่าเมียเขาน่าจะท้องด้วยเพราะว่าดูตัวผัวจะดูแลเธอดีมากๆและภาพสุดช็อกก็เกิดขึ้น10 ล้ออยู่ๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าวิ่งเข้ามาชน2ผัวเมียที่ยืนอยู่ริมถนนข้างทางอย่างแรงจนรถบรรทุกคันนั้นพุ่งตกลงไปที่คูน้ำข้างทางด้วยความแรงของมันร่างของ2ผัวเมียนั้นแหลกเละอยู่ใต้ท้องรถโดยที่คนขับปีนออกจากช่องหน้าต่างแล้วก็หนีไปโดยที่ไม่เป็นอะไรเลยภาพทุกอย่างหญิงคนนั้นเธอเห็นเหตุการณ์ในทุกวินาทีที่มันเกิดขึ้นและหญิงคนนั้นก็ช็อกแบบยืนอยู่นานมากเพราะมันมีภาพของที่เธอยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีคนมากมายแบบที่มันเกิดเหตุกำลังทำหน้าที่ตำรวจก็มามูลนิธิก็มาเครื่องยกรถก็มาจนถึงตอนที่ลากรถ10 ล้อขึ้นมาภาพมีสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งเร้าที่รุนแรงสำหรับเธอคือมาเป็นภาพที่วิญญาณของ2ผัวเมียยืนอยู่ใกล้ๆกับ10 ล้อคันนั้นแต่ว่าตัวภรรยาจูงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ซึ่งผมว่านั่นแหละทำให้เธอนึกถึงเรื่องราวของตัวเองได้และความสยองมันก็เริ่มต้นที่ตรงนั้นอาจารย์เอามือลูบหัวผมเบาๆเป็นการปลุกผมให้ตื่นขึ้นผมลืมตาขึ้นมาแล้วก็บอกว่าผมมันไม่ได้นอนเลยคือมันเพลียอย่างสุดๆเลยและผมกับอาจารย์ก็ไปถึงที่หมายโดยที่พี่นัทกับพี่รองแล้วก็พี่ใหญ่ล่วงหน้าไปจัดการพิธีกันได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะคือจัดโต๊ะเครื่องทำพิธีแบบเรียบร้อยทุกอย่างอาจารย์ยืนคุยกับคุณชินอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เดินตรงมาที่พิธีการทำพิธีนะครับผมก็คือการบอกกล่าวแก่พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางว่าจะขอทำการถอนมนต์ถอนอาถรรพ์มนต์ดำสิ่งอัปมงคลทั้งหลายเพียงเท่านั้นแล้วมันก็แปลกนะครับมันแปลกกว่าทุกครั้งคือว่าพิธีมันผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยหลังจากที่อาจารย์ทำพิธีเสร็จอาจารย์ก็ไปบอกกับลูกน้องคุณชัดคนเดิมนั่นแหละครับผมว่าให้เอาคนมาลื้อขนพวกนี้ได้เลยคือถ้าผมไม่ได้เห็นกับตาผมจะไม่เชื่อเลยว่ามีคนเอาศาลเจ้าศาลพระภูมิมาทิ้งไว้ที่นี่เยอะจริงๆคนงานกว่า50 คนนะครับผมช่วยกันยกช่วยกันลื้อช่วยกันเก็บนานหลายชั่วโมงและแล้วเราก็ได้พบกับจุดของต้นต่อสาเหตุกันสักทีหนึ่งคือตอนที่หลังจากที่ทำพิธีกรรมเสร็จระหว่างที่พวกคนงานกำลังขนของเศษซากศาลเจ้าศาลพระภูมิที่มีคนเอามาทิ้งไว้เยอะมากๆนั่นแหละครับผมคุณชัดก็เลยพาอาจารย์กับผมไปกินข้าวคือไปเลี้ยงขอบคุณคืองานนี้อาจารย์ไม่ได้รับเงินเหมือนทุกครั้งนะครับผมแต่ว่าให้คุณชัดไปทำบุญที่วัดเข้ามาขอความช่วยเหลืออาจารย์ผมจำไม่ได้แล้วว่าสร้างหรือว่าซ่อมโบสถ์อันเนี้ยหลายตังค์อยู่แต่ว่าคุณชัดบอกว่าถ้าสามารถเคลียร์งานนี้ได้สำเร็จจะเป็นประธานให้เลยเท่าไหร่เท่ากันและในระหว่างที่เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับผมก็เห็นแล้วว่าผู้จัดการของคุณชัดรับโทรศัพท์อยู่เป็นระยะจนในที่สุดก็มีมอเตอร์ไซค์เข้ามาหาถึงที่ร้านเลยคือที่ร้านเนี่ยมันอยู่แบบในตัวอำเภอนะครับเลยจุดที่เราทำพิธีมาเลยมาพอเห็นแยกแรกก็เลี้ยวก็เจอร้านแล้วครับและเราก็ได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
คนงานมาบอกกับทีมงานเรานะครับว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะยกหรือขนอะไรออกได้เลยใช้รถตักดินก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าไม่มีท่าทีหรือว่ามีทีท่าที่จะขยับแม้แต่น้อยคือพวกเขาหมดปัญญานะครับผมโทรมาหลายรอบแล้วลูกน้องคุณชัดก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้ก็เลยมาหาอาจารย์ที่นี่อาจารย์กับคณะพวกผมก็เลยต้องเดินทางกลับไปที่จุดตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งคือจุดตรงนั้นมันเลยจากจุดที่ทำพิธีกรรมไปเพียงประมาณสักเกือบ50 เมตรมั้งแต่ตอนนั้นมันบ่าย 3จะบ่าย 4แล้วล่ะเอาง่ายๆคือรถเริ่มเยอะแล้วเพราะว่าโรงเรียนเริ่มปล่อยเด็กแล้วคนงานเริ่มเปลี่ยนกะแล้วคือเริ่มมีคนเข้ามามุงดูเยอะเลยเพราะว่าเห็นการปรับปรุงสถานที่ตรงเนี้ยมันดูดีขึ้นนะผมว่านะมันสะอาดตาและมันดูโล่งโปร่งสบายยังไงไม่รู้และอาจารย์ก็เดินนำพวกเราไปถึงจุดตรงนั้นเลยในมือคือมือขวาถือมีดหมอคู่ใจเอาไว้จากนั้นอาจารย์ก็หยุดยืนนิ่งๆมองไปที่กองเศษซากศาลเจ้าศาลพระภูมิไอ้ตรงกองที่ไม่สามารถขยับได้นะครับฟ้าที่ใสๆอยู่มันก็มืดลงในทันทีลมพัดเข้ามาพร้อมกับเม็ดฝนเพียงไม่ถึง3 นาทีฝนก็เทกระหน่ำลงมาแต่ว่าอาจารย์ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยกมือข้างซ้ายขึ้นมากวักเรียกพวกคนงานแต่ว่าผมไปถึงตัวอาจารย์เป็นคนแรกเลยและอาจารย์ก็ส่งมีดหมอให้ผมตัวที่จับใส่มือผมเลยแล้วก็กำมือผมเอาไว้ด้วยมือทั้ง2 ข้างของอาจารย์เลยแล้วอาจารย์ก็ล่ายพระเวทบทหนึ่งซึ่งผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาอะไรด้วยคือฝนก็ตกเสียงก็ดังแล้วก็อาจารย์ยังสั่งให้ผมเดินท่าทั้ง4ไว้ตลอดเวลาเลยจากนั้นก็สั่งให้ผมเดินเข้าไปที่กองสุสานสันเจ้าศาลพระภูมิที่กำลังนองไปด้วยน้ำฝนที่มันกระหน่ำลงมาเมื่อกี้นี้นั่นแหละตอนลงไปน้ำมันสูงประมาณครึ่งแข้งแล้วแต่ก่อนที่ผมจะลงไปอาจารย์กำชับกับผมกำชับแล้วกำชับอีกว่าเวลาลงไปแล้วถ้าทำอะไรก็ตามห้ามกลั้นหายใจห้ามหยุดเดินธาตุโดยเฉพาะตอนที่เขียนยันอะไรครับอาจารย์ยังไม่ได้สอนเหรอยังครับและอาจารย์ก็ทำหน้านิ่งๆเหมือนกับว่าไม่เคยเกิดอะไรขึ้นดีนะที่ถามก่อนแล้วก็ดึงมือซ้ายของผมออกไปแบมันออกแล้วก็ใช้มือเขียนยันลงไปเลยแล้วก็พูดว่ายันนี้มีพลังเวทที่รุนแรงมากตอนเขียนห้ามกลั้นหายใจหรือหยุดเดินธาตุทั้ง4โดยเด็ดขาดผมขอบอกเลยนะครับในวินาทีนั้นผมจำได้แม่นมากสำหรับการเขียนยันแต่พอจบงานปุ๊บลืมสนิทเลยนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกรู้ว่าเขียนยังไงเริ่มต้นยังไงจำไม่ได้สักอย่างคือเรื่องพระเวทกับสมองผมได้แค่นี้จริงๆจากนั้นผมก็ย่ำลงไปที่โคลนแล้วก็ค่อยๆเดินไปคือน้ำมันก็ลึกประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับผมก็ทำตามที่อาจารย์บอกทุกขั้นตอนเลยพอผมลงไปปุ๊บลงยันพวกสันเจ้าพวกตีจูเอี้ยศาลพระภูมิที่นำมาทิ้งกองไว้เสร็จปุ๊บคนงานของคุณชัดก็มาช่วยผมยกสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไปคือยกออกไปได้อย่างง่ายดายเลยและระดับน้ำมันก็ค่อยๆเหลือเพียงแค่ตะตุ่มและคงเป็นเพราะว่าฝนมันหยุดตกไปแล้วก็เป็นได้และผมก็ได้พบกับตีจูเอี้ยที่ผมคิดว่ามันคุ้นตาผมมากเลยสภาพมันแบบว่ามันเก่าสุดๆแล้วมันก็ถูกทับอยู่ด้านล่างแบบหงายขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ผมเห็นเลยว่ามันมีถุงผ้าเล็กๆที่ติดอยู่ใต้ฐานในสภาพที่มันเคลอะเปิดแล้วมันก็เก่ามากๆด้วยแต่ที่สำคัญมันแช่อยู่ในน้ำมันนานมากแล้วผมยืนลังเลอยู่แป๊บหนึ่งก่อนที่คนงานจะมายกตีจูเอี้ยอันนั้นออกไปแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมยืนช็อกขาแข็งอยู่ตรงนั้นคือผมเห็นร่างของหญิงคนนั้นนะครับนอนขดตัวอยู่ในน้ำเลยตรงที่พี่เขาเพิ่งจะยกตีจูเอี้ยหลังนั้นออกไปนั่นแหละคือนอนตะแคงขดตัวอยู่ในพงหญ้าสภาพผิวขาวคือขาวมากขาวจนซีดเธออยู่ในชุดคนป่วยสีฟ้าอ่อนๆที่ดูแล้วมันสกปรกมากๆเหมือนคนเล่ร่อนตามท้องถนนทั่วไปที่เราเคยเห็นนั่นแหละครับในขณะที่ผมกำลังตะลึงอยู่ผมไม่รู้เลยว่า
อาจารย์ไปเอาถุงผ้าใบเล็กๆที่ติดอยู่ใต้ฐานตีจูเอียมาถืออยู่ในมือตั้งแต่เมื่อไหร่ไปตอนไหนแต่ที่รู้คือว่ามีผมคนเดียวที่เห็นเธอนอนอยู่ตรงนั้นและผมยังต้องผวาตุ้งอีกครั้งหนึ่งวงเล็บอยู่คนเดียวด้วยเมื่อหญิงคนนั้นขยับตัวตื่นขึ้นมาคือตื่นได้ไงตื่นมาทำไมใครไปปลุกเธอเหรอมีความคิดเนี่ยวิ่งอยู่วนอยู่ในหัวผมตลอดเวลาพร้อมกับการที่ผมค่อยๆถอยหลังจนลืมสิ่งสำคัญไปอย่างหนึ่งว่าต้องเดินท่าทั้ง4ตลอดเวลาแล้วทำยังไงล่ะทีเนี้ยเพราะว่าเธอลืมตามาเป็นสีเลือดสดๆเลยแล้วก็แยกเคี้ยวออกมาให้เห็นเลยว่าในปากของเธอนั้นมีแต่ฟันที่แหลมคมอยู่เต็มปากเลยพร้อมๆกับเธอทำท่าเหมือนกับว่าเธอจะกระโจนเข้ามาหาผมในวินาทีนั้นเลยแล้วพี่ใหญ่ก็พุ่งเข้ามาโดยใช้แขนซ้ายสอดเข้ามาโอบตัวผมไว้แล้วก็กระชากตัวออกไปก่อนที่จะใช้มือขวาฟาดลงมาอย่างเต็มแรงคือในมือขวามีสร้อยประคำอยู่ในมือคือลงไปโดนตัวเธอหรือเปล่าแล้วไปโดนอะไรผมไม่เห็นว่าตอนนั้นจังหวะที่ผมถูกดึงผมหลับตามันไม่ได้มาแต่เสียงฟิบนะครับที่ฟาดลงไปเสียงของมันดังเปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่าเลยผมตกใจลืมตาขึ้นมาสภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันเหมือนกับว่าเป็นรอยฟาดขนาดใหญ่ที่ทำให้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าแหวกแหกแยกออกเป็น2ส่วนอย่างชัดเจนแต่ผมไม่เห็นนะครับว่าไอ้ตอนฟาดสร้อยประคำไปโดนหญิงคนนั้นหรือเปล่าเพราะจังหวะนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆเพียงเสี้ยววินาทีจริงๆพอทุกอย่างเรียบร้อยอาจารย์ก็เอาถุงเล็กๆใบนั่นแหละครับผมใบที่ใส่ผงกระดูกของเธอนั่นแหละใส่ในน้ำมนต์แล้วค่อยๆรินน้ำมนต์ลงไปพร้อมๆกับลายพระเวทไปด้วยซึ่งมันมีแต่ควันขาวๆลอยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยตอนที่อาจารย์ทำนะครับผมอาจารย์ให้ทุกคนออกไปปล่อยอาจารย์ไว้คนเดียวคืออาจารย์นั่งอยู่ที่ต้นไม้ริมทางแล้วก็มีขันน้ำมนต์ตั้งอยู่บนเก้าอี้วางอยู่ตรงหน้าอาจารย์นั่นแหละแล้วก็เก้าอี้เล็กๆอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอาจารย์เลยอาจารย์นั่งอยู่นั้นสักพักใหญ่ๆเลยนะครับคือทุกคนเห็นนะครับว่าอาจารย์นั่งอยู่คนเดียวแต่สำหรับผมอาจารย์กำลังนั่งคุยกับหญิงคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นการคุยนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นการสอนมากกว่าและนั่นทำให้ผมสังเกตเลยว่ามีอะไรบางอย่างคือผู้คนยังคงมายืนดูกันอยู่อย่างเนืองนั่นคือมากันเยอะแยะไปหมดทั้งชาวบ้านคนแถวนั้นพนักงานโรงงานเด็กวัยรุ่นอะไรก็ไม่รู้แน่นไปหมดแม้กระทั่งพี่ตำรวจคนนั้นนะครับคือพี่เขามาอำนวยความสะดวกทางด้านจราจรตั้งแต่เช้าแล้วครับผมก็งงสิว่าอะไรมันจะอยากรู้อยากเห็นเรื่องนี้กันมากมายขนาดนั้นกันเลยเหรอพอหันกลับไปมองที่อาจารย์อีกครั้งหนึ่งเห็นหญิงคนนั้นกลับเป็นอยู่ในชุดแบบชุดเสื้อคลุมท้องมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันอยู่ห่างพอสมควรซึ่งมันมีแต่เลือดฉโลมไปทั้งล่างเลยและเธอก็ได้เอาแต่นั่งร้องไห้จากนั้นก็ซุดตัวลงไปกับพื้นแล้วก็เข้ามากราบอาจารย์ที่ตักที่มันแปลกคือคนที่ยืนดูอยู่อย่างเนืองแน่นนะครับต่างก็พนมมือขึ้นแล้วยกมือไหว้พร้อมๆกันจากนั้นเหล่ามวลชนเหล่านั้นก็หายไปผมถึงกับตาค้างเลยนี่เราอยู่กลางดงผีกันเหรอนี่คือมองไปที่ถนนมันไม่มีรถเลยสักคันในเมื่อกี้แบบว่ามันมีรถจอดอยู่เต็มเลยนะสภาพรถติดดีๆนี่เองผมว่าคงมีแต่ผมที่เห็นเป็นอย่างนั้นคนเดียวหรือเปล่ามั้งและผมก็มองกลับไปที่เดิมเห็นอาจารย์ค้นหาอะไรบางอย่างมันอยู่ในย่ามหาอยู่สักพักแล้วก็เจอแล้วก็ถือไว้ในมือแล้วร่างของหญิงคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไปและอาจารย์ก็กวาดมือเรียกพวกเราให้เข้าไปคำถามแรกที่ผมถามอาจารย์คือมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ไม่ได้ตอบผมนะครับแต่พูดออกมาว่าทุกอย่างมันอยู่ที่กรรมของใครของมันคนนั้นนั่นแหละกรรมเกิดเพราะขาดสติเพราะคิดไม่ได้ว่าทุกข์มันเกิดจากกรรมที่เรากระทำไว้เพราะขาดสติเข้าไปติดกับกิเลสรักโลภโกรธหลงทุกสิ่งในโลกเนี้ยมันไม่จีรังมันไม่แน่ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปลายเนี้ยขาดสติเพราะทุกข์ที่ไม่สามารถจะปล่อยวางได้ตกอยู่ในบ่อทุกข์จมลงก้นบึ้งแห่งทุกข์หลุดพ้นออกมาไม่ได้ไม่ว่าจะตอนที่มีชีวิตอยู่หรือว่าตอนที่ตายไปแล้วถ้าคิดได้ว่าการที่สูญเสียทั้งลูกและสามีไปนั่นมันคงเป็นเพราะว่าเราทำบุญร่วมกันมาเพียงเท่านี้ทำไม
ทำไมไม่ทำบุญสร้างกุศลส่งไปให้เขาทั้งสองล่ะชาติหน้าจะได้มาเกิดเป็นคู่แล้วก็เป็นแม่ลูกกันอีกมัวแต่ทุกข์แล้วก็เจ็บปวดจัวความสูญเสียวนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้นสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวแล้วยังจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกถ้าคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นนะก็คงไม่ต้องทุกข์มาถึงทุกวันนี้หรอกนะออคัสตอรี่ EP ที่84สุสานสันเจ้าศาลพระภูมิในเรื่องนี้อันที่จริงแล้วผมว่าหลักๆมันน่าจะพูดถึงคนที่เอาพวกสันเจ้าเก่าๆศาลพระภูมิพังๆตีจูเอี้ยเก่าๆเนี่ยมาทิ้งไว้ตามที่รกร้างต่างๆมากกว่าเพราะว่ามันดูแบบมักง่ายยังไงก็ไม่รู้คือว่าเราไม่รู้ว่าของที่เรานำมาทิ้งนั้นมันมีอาถรรพ์อะไรอยู่หรือเปล่าผมว่าเคสนี้เนี่ยมันไม่ใช่เคสแรกที่มีอาถรรพ์แบบนี้และตอนก่อนจะกลับพี่ตำรวจคนนั้นเขาก็เดินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้มาบอกผมว่าขอบคุณนะครับแล้วก็เดินจากไปจากนั้นอาจารย์ก็ถามผมว่าเดี๋ยวนี้ก้าวหน้าใหญ่แล้วนะผมก็งงก้าวหน้าอะไรคืออาจารย์ก็พูดมาว่าตั้งแต่วันก่อนตอนที่เรามาที่นี่ครั้งแรกแล้วนะอาจารย์ไม่เห็นเลยว่ามีตำรวจมาบอกว่ารถชนข้างหน้าเลยอาจารย์ก็เลยคิดว่าเดินไปเองดีกว่าไม่อยากรอแล้วสิ่งสำคัญนะครับอาจารย์ปวดฉี่และตำรวจคนที่มาทักเมื่อกี้นี้ล่ะอาจารย์ก็ไม่เห็นคืออาจารย์ไม่เห็นใครเลยสักคนออคัสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ